ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนวัตถุเทพเปลี่ยนดวงตาบท29 สองคนถูกขังอยู่ในรังไหมดอกท้อด้วยกันหลีซูซูพูดอย่างเอื่อมระอาคราวนี้เจ้าปล่อยมือได้แล้วกระมังมือที่เอวรัดแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัวจากนั้นคลายออกช้าๆหลีซูซูแงนหน้าพิจารณารังไหมขนาดใหญ่แห่งนี้นางรู้ว่าหลันอันทรยสถานไถจิ้นในช่วงเวลาที่หลันอันลำบากที่สุดนางเลือกที่จะเลี้ยงดูฐานไถจิ้นจนเติบใหญ่ทั้งยังอดทนกับความอัปยศสู่หลายปีหวังเพียงผลักดันให้ฐานไถจิ้นก้าวสู่บัลลังก์คิดไม่ถึงว่าบุคคลสุดท้ายในโลกที่ห่วงใยเขากลับทอดทิ้งเขาได้ในชั่วข้ามคืนเนื่องจากเคยถูกหลันอันทรยศฐานไถจิ้นจึงไม่มีวันไว้ใจใครง่ายๆอีกหลีซูซูเองก็ไม่ต้องการความไว้ใจจากเขาหากมีเวลามาถือสาเรื่องคุณธรรมอันสูงส่งกับสิ่งชั่วร้ายโดยกำเนิดอย่างนั้นมิซูคิดว่าจะเอาตัวรอดอย่างไรดีกลีบดอกท้อมีฤทธิ์กัดกร่อนยันเหลืองของหลีซูซูเป็นยันธาตุน้ำจึงแปรเปลี่ยนเป็นถุงน้ำโปร่งใสชั้นหนึ่งห่อหุ้มสองคนไว้ภายในทำให้พวกเขาไม่ต้องสัมผัสกับดอกท้อชั่วคราวแต่ถึงอย่างไรเยื่อหุ้มที่สร้างจากน้ำก็มีเวลาฉีกขาดถึงเวลานั้นย่อมเป็นเวลาตายของพวกเขาสองคนหลีซูซูพูดขึ้นเจ้าเข้ามาในจวนของคหบดีหวังก่อนข้ารู้สถานการณ์ของปีศาจต้นไม้บ้างหรือไม่ฐานไถจิ้นเหลือบมองฝ่ามือแดงเถือกของนางแวบหนึ่งต้นท้อสูบพลังจากคุณชายหวังไปจนหมดเหลือไว้เพียงถุงหนังเพื่อใช้เป็นหุ่นให้มันบงการตามอำเภอใจมันใช้ร่างของคุณชายหวังสมสู่กับสตรีช่วงชิงพลังหยินหลีซูซูหัวใจจมดิ่งหากเป็นเช่นนี้สตรีที่ถูกชิงตัวมาย่อมเคราะห์ร้ายมากกว่าดีศึกใหญ่ระหว่างเทพกับมารครั้งก่อนปีศาจแทบทั้งหมดล้วนถูกผนึกไว้ภายหลังฝึกบำเพ็ญจนกลายเป็นปีศาจที่มีนิสัยคล้ายมนุษย์บ้างก็มีพลังเวทน้อยนิดบ้างก็เป็นปีศาจอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวแต่ต้นท้อต้นนี้กลับผิดปกติมากไม่มีทางเป็นสิ่งที่เจริญเติบโตอยู่ในตำบลตั้งแต่แรกมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะหนีออกมาจากเวร้างปีศาจที่จำศีลอยู่ในโลกมนุษย์เหล่านี้ล้วนกำลังเฝ้ารอพยามารคนต่อไปฟื้นตื่นถึงเวลานั้นย่อมเป็นความปิติยินดีของพิพมารปีศาจยังดีที่พวกเขาไม่มีใครรู้ว่าเด็กหนุ่มผู้นี้เป็นใครหลีซูซูชำเลืองมองฐานไถจิ้นแวบหนึ่งอย่างแนบเนียนเขาเงยหน้าขึ้นมาพอดีจึงประสานสายตากับหลีซูซูเขาเปิดเผยเป็นธรรมชาติทีเดียวไม่ได้รู้สึกผิดสักนิดที่กอดนางพาเข้ามาในรังไหมดอกท้อด้วยกันคนผู้นี้ช่างนางเอ็นกายไปข้างหลังเงียบๆพยายามอยู่ห่างจากเขาสักหน่อยแต่รังไหมดอกท้อมีพื้นที่อยู่เพียงเท่านี้สองคนเบียดอยู่ด้วยกันเขาสูงกว่านางโครงร่างใหญ่กว่าหลีซูซูมากจึงดูเหมือนหลีซูซูอิงซบอยู่ในอ้อมอกเขากระนั้นอุณหภูมิร่างกายของฐานไถจิ้นยังคงต่ำมากชาติบนริมฝีปากเขาถูกเช็ดออกไปตั้งแต่เมื่อใดก็สุดรู้ริมฝีปากบางขาวซีดอาจารย์อาบอกว่าริมฝีปากเช่นนี้ไร้เยื่อใยเป็นที่สุดหลีซูซูเห็นดวงตาที่มีผ้าปิดอยู่ของเขาเลือดยังคงไหลไม่หยุดตาเจ้าเป็นอะไรฐานไถจิ้นยกมือขึ้นกุมดวงตาที่หลั่งโลหิตน้ำเสียงอึมครึมคุณชายหวังเป็นคนตายผู้หนึ่งดวงตาเขามิอาจใช้ได้หลีซูซูไม่รู้จะฉุนหรือจะขันดีดังนั้นเขาจึงลงมือควักดวงตาของตนเองไม่ลังเลแม้แต่น้อยเด็ดขาดถึงเพียงนี้หลีซูซูพูดขึ้นปีศาจต้นไม้ก็ไม่มีดวงตาให้เจ้าเหมือนกันดวงตาในร่างทิพย์ของมันเป็นเพียงสิ่งที่จำแรงขึ้นมาโดยอ้างอิงจากมนุษย์เท่านั้นอันที่จริงมันไม่มีดวงตาแล้วเจ้าคิดจะทำอย่างไรต่อไปดวงตาดำเข้มอีกข้างของเขามองหลีซูซูอย่างเงียบงันหลีซูซูถลึงตาใส่เขาข้าไม่มีทางมอบดวงตาให้เจ้าหรอกฐานไถจิ้นสีหน้าปราศจากอารมณ์หลีซูซูพูดเจ้ยแจ้วแต่โลกนี้ก็มีของวิเศษอยู่เหมือนกันสามารถจำแรงเป็นดวงตาของคนได้เพียงแต่ใช้งานได้ไม่ดีเท่าตาคนเป็นต้นว่าดินซีรังไขกระดูกฟ้าจิตวิญญาณทิพย์นางชะงักไปมิได้พูดต่อเพราะของล้ำค่าพวกนี้มิอาจหลอมรวมเข้ากับร่างของพยามารได้เยื่อหุ้มเริ่มเกิดริ้วคลื่นเป็นชั้นๆฐานไถจิ้นพูดว่าออกไปจากรังไหมดอกท้อให้ได้ก่อนหลีซูซูเอ่ยเสนอปัญจธาตุขัดข่มการปีศาจต้นไม้กลัวฝ่ายข้าจะลองใช้คาถาอัคคีฐานไถจิ้นหัวเราะหยันนางหลีซูซูมองเขาด้วยความฉงนหัวเราะอะไรหรือก่อนที่ข้าจะออกมาจากห้องต้นท้อเติบโตอยู่ในลานเรือนที่ลึกที่สุดข้าทำลายข่ายอาคมดาวหายณจุดไฟเผาเรือนก็เพราะต้องการจะเผามันให้ตายแต่บัดนี้ปีศาจต้นไม้กลับเคลื่อนย้ายมาริมทะเลสาบฐานไถจิ้นพูดต่อมันสามารถหนีไปตามรากเหง้าของตนเองได้หากข้าเดาไม่ผิดใต้พื้นดินของตำบลแห่งนี้ล้วนเต็มไปด้วยรากของมันอยากเคลื่อนย้ายไปที่ใดก็สามารถเคลื่อนย้ายไปที่นั่นได้
หลีซูซูจินตนาการถึงภาพนั้นตำบลทั้งตำบลใต้ดินล้วนเป็นรากของต้นท้อนางขนลุกสู้ขึ้นมาทันใดมีหน้าเมื่อครู่นี้นางจึงไม่อาจนำดินเข้ามาได้เมื่อคิดเช่นนี้บางทีหมู่บ้านของเฉินเยี่ยนเยี่ยนใต้ดินก็อาจมีรากของปีศาจต้นไม้อยู่เช่นกันดังนั้นมันจึงฆ่าคนได้อย่างกำแหงเช่นนี้หากไม่เพราะปีศาจต้นท้อหูตาไม่ไวพอก่อนหน้านี้นางกับฐานไถจิ้นคงถูกจับได้แล้วหากคิดในทางที่เลวร้ายต่อไปอีกบางทีหญิงสาวทั้งหมู่บ้านอาจกลายเป็นอาหารของปีศาจต้นไม้ไปแล้วก็เป็นได้หากวันนี้ไม่กำจัดปีศาจตันไม้รากของมันแผ่ขยายไปถึงที่ใดย่อมเข็นฆ่าผู้คนไม่หยุดเยื่อหุ้มที่สร้างจากน้ำสั่นสะเทือนใกล้จะแตกออกจังหวะที่เยื่อหุ้มแตกกลีบดอกท้อปลิวโปรยเชื้อไอสังหารไม่สิ้นสุดจู่โจมมายังสองคนฐานไถจิ้นยกมือขึ้นมือที่เต็มไปด้วยเลือดสัมผัสดอกท้อกลีบดอกกลายเป็นสีดำทีละชั้นและร่วงโรยฐานไถจิ้นพูดกับหลีซูซูมัวยืนเซ่ออยู่ด้วยเหตุใดออกไปหลีซูซูหมุนตัวเหินกายออกไปทางช่องที่เขาเปิดไว้นางเคลื่อนไหวอย่างว่องไวปลดแส้อ่อนที่ซ่อนไว้ตรงเอวฟาดใส่รังไหมดอกท้อแส้รัดเอวฐานไถจิ้นและพาเขาออกมาด้วยสองคนนี้ออกจากรังไหมดอกท้อหลีซูซูเพ่งสายตามองไปยังต้นท้อเป็นดังที่ฐานไถจิ้นว่าต้นท้อที่เดิมทีอยู่ใกล้ทะเลสาบบัดนี้ย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามทะเลสาบแล้วมันยืนต้นติดกับทะเลสาบในจวนออกห่างจากเพลิงไม่รากของมันสามารถดูดน้ำจากในทะเลสาบมาดับไฟได้ทุกเมื่อปีศาจต้นไม้มิได้เฉลียวฉลาดเหมือนปีปลาจีนอื่นๆแต่ลำต้นที่สูงเสียดฟ้าของมันทำให้คนเห็นแล้วรู้สึกหวาดผวาหลีซูซูรู้สึกแผ่นหลังเย็นเยียบนางหันกลับไปพบว่าคุณชายหวังที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นถุงหนังลุกขึ้นยืนอีกครั้งตั้งแต่เมื่อใดไม่รู้ข้างหลังคุณชายหวังมีคาบดีหวังยืนอยู่ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ลักษณะเหมือนสาวใช้ยามนี้หุ่นทั้งหมดต่างก้มหน้ามือถือดาบฟาดฟันมาที่พวกเขาต้นท้อถึงขั้นบงการคนให้มาสังหารพวกเขาสังเกตดูให้ดีบนลำคอของทุกคนคล้ายจะเชื่อมต่อกันด้วยรากของต้นท้อฐานไถจิ้นรีตาอีกาโลหิตฝูงใหญ่บินมาจากท้องนภาอีกาโลหิตขวางหุ่นคนเอาไว้หลีซูซูจึงโล่งอกข้ามีวิธีหนึ่งหลีซูซูพูดขึ้นตันท้อกลัวไฟดังนั้นมันจึงเข้าใกล้น้ำหลังจากถูกเจ้าทำให้ตกใจรากก็แทบจะจุ่มอยู่ในน้ำทว่าน้ำสามารถชักนำสายฟ้าได้ข้าจะตั้งค่ายชักนำสายอัศนีให้ผ่าทำลายต้นท้อแต่ว่าฐานไถจิ้นเข้าใจความหมายของนางเจ้ากลัวว่าต้นท้อจะออกจากใจกลางค่ายและหลบหนีออกไปหลีซูซูพยักหน้าการตั้งค่ายต้องใช้เวลาอย่างตรึงร่างใช้กับปีศาจจำพวกนี้ไม่ได้ผลฐานไถจิ้นพูดกับนางข้าถ่วงเวลามันไว้ได้เจ้าไปตั้งค่ายเถอะหลีซูซูลังเลอยู่บ้างแต่นางรู้ว่าฐานไถจิ้นล่วงเกินต้นท้อไว้มากที่สุดเขานำจิตพูดของต้นไม้ออกมาหลายเสี้ยวเพื่อต่อเส้นลมปราณของตนเองทั้งยังใช้เพลิงเผารากส่วนหนึ่งของต้นท้อขอเพียงฐานไถจิ้นยังไม่ออกจากตำบลต้นท้อจะต้องฆ่าเขาแน่นอนหลีซูซูเอ่ยกำชับเจ้าระวังตัวด้วยท่วงท่าของนางปราดเปรียวปลายเท้าสะกิดกิ่งไม้ที่โบกสะบัดกลางอากาศเริ่มตั้งค่ายโดยมีต้นท้อและทะเลสาบเป็นจุดศูนย์กลางฐานไถจิ้นเดินเข้าไปหาปีศาจต้นไม้ช้าๆยามอยู่เบื้องหน้าปีศาจต้นไม้เขาดูเล็กจ้อยเหลือเกินพอเขาเข้าใกล้ปีศาจต้นไม้ก็สะบัดกิ่งก้านอย่างเกรี้ยวกราดกิ่งไม้ฟาดใส่ตัวเขาครางเสียงต่ำที่แท้ความรู้สึกของการถูกหวดเป็นอย่างนี้เองเขาคิดในใจครั้งต่อไปเมื่อกิ่งไม้ฟาดเข้ามาฐานไถจิ้นยื่นมือออกไปคว้าทันทีฝ่ามือเขาเต็มไปด้วยเลือดจากดวงตาฐานไถจิ้นคลี่ยิ้มเย็นชาแทงกิ่งไม้เข้ามาในแขนของตนเองต้นท้อสัมผัสเลือดของเขาแล้วสั่นเทาอย่างคลุ้มคลั่งมันหมายจะหดกิ่งกลับไปฐานไถจิ้นกลับคว้าจับมันไว้แน่นต้นท้อเริ่มเหี่ยวเฉาลงทีและหย่อมขยับขยื่นไม่ได้ปีศาจต้นไม้เห็นฐานไถจิ้นไม่ยอมปล่อยมือจึงตัดสินใจดูดเลือดของฐานไถจิ้นคนธรรมดาผู้หนึ่งจะมีโลหิตมากมายสักเพียงใดฐานไถจิ้นคลี่ยิ้มมาสิเขาเกิดความบ้าดีเดือดจ้องต้นท้อเขม็งไม่เพียงไม่ถอยยังประชิดเข้าไปทีละก้าวไม่ยอมให้ต้นท้อหดกิ่งก้านกลับไปเดินตรงไปยังลำต้นมันหลีซูซูที่กำลังตั้งค่ายเห็นดอกท้อโปรยปลายเต็มท้องฟ้านางใจสั่นรีบเร่งมือให้เร็วยิ่งขึ้นฐานไถจิ้นกำลังทำอะไรนักในที่สุดชั่วขณะที่นางตั้งค่ายเสร็จสมบูรณ์ยังไม่ทันได้ดีใจและวิ่งเข้าไปหาฐานไถจิ้นกลับเห็นใจกลางต้นท้อมีโพรงขนาดใหญ่ลำต้นของต้นท้อห่อตัวฐานไถจิ้นไว้ก่อนจะกลืนเขาเข้าไปทั้งตัวหลีซูซูยื่นมือออกไปคว้าตัวเขาแต่กลับไม่ทันเสียแล้วลำต้นปิดลงต้นท้อสั่นหลายทีจากนั้นดวงตาจำแรงคู่หนึ่งค่อยๆลืมขึ้นมองดูหลีซูซู
หลีซูซูร้องในใจว่าแย่แล้วโลหิตของฐานไถจิ้นแม้จะเป็นดาบพิฆาตของมารปีศาจแต่ก็เป็นของบำรุงของพวกมันเช่นกันเพียงแต่มารปีศาจส่วนใหญ่รับไม่ไหวต้นท้อค่อยๆย่อยสิ่งที่กลืนเข้าไปต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาไปเกือบครึ่งกลับดูดซับพลังได้ไม่น้อยต้นท้อเองก็ทั้งตระหนกและยินดีเวลานี้ต่อให้ใช้ไฟเล่มมันก็ไม่หนีไปที่ใดแล้วกลับมองหลีซูซูอย่างละโมบร่างพรหมจันทร์มาให้ข้าเสียเถอะแต่มันก็รู้ว่าแม่นางน้อยผู้นี้ฝีมือเก่งกาจทั้งยังมียันจึงไม่กล้าดูแคลนศัตรูหลีซูซูหลบลำต้นของมันครั้นคิดว่าฐานไถจิ้นถูกกลืนลงไปแล้วยามนี้นางไม่กล้าชักนำอัศนีธรรมได้เพียงใช้ไฟเผากิ่งก้านของมันปีศาจต้นไม้หัวเราะเสียงดังไม่ยี่หระแม้แต่น้อยตอนนี้ข้าไม่กลัวไฟแล้วจริงดังว่าอัคคีเพิ่งจะลุกไหม้ก็มีหมอกดำกลุ่มหนึ่งทำให้ไฟดับมอดลงหลีซูซูเดือดดาลยิ่งนักฐานไถจิ้นเจ้าเป็นไส้ศึกของปีศาจหรือไรตอนนี้ปีศาจดูดเลือดเจ้าเข้าไปกระทั่งไฟก็ไม่กลัวแล้วนางยังไม่กล้าชักนำสายฟ้าส่งเดชเกรงว่าจะพาฐานไถจิ้นที่อยู่ในต้นท้อจนตายกิ่งก้านที่เดิมสะบัดไปปักไปทั่วหลังจากต้นท้อมีผู้ที่ปัญญาเพิ่มมากขึ้นจู่ๆก็มีระเบียบแบบแผนลีซูซูหลบไม่พ้นถูกรากของต้นท้อมัดสองขาไว้นางดิ้นรน2 ทีก็พบว่าดิ้นไม่หลุดเดิมปีศาจต้นท้อคิดจะฆ่านางแต่ปีศาจตนนี้ก่อนจะกลายร่างได้อาศัยร่างคุณชายหวังกระทำเรื่องชั่วช้าจึงตระหนักถึงความงดงามของเรือนร่างและพลังหยินของสตรีกลายเป็นคนเจ้าชู้มากตัณหาผู้หนึ่งหลีซูซูงดงามกว่าสตรีทุกคนที่คุณชายหวังเคยจับตัวมาปีศาจต้นท้อลังเลกลับตัดใจฆ่านางไม่ลงปีศาจต้นท้อชูนางขึ้นกลางอากาศอย่างเบิกบานว่ารอข้ามีร่างแล้วค่อยร่วมอภิรมย์กับเจ้า2 มือของหลีซูซูถูกมัดไว้เช่นกันนางขุนครึ่งในใจฉนัยปีศาจทั้งหมดล้วนเป็นเช่นนี้เจ้าชู้มากตัณหาจะว่าไปฐานไถจิ้นนับเป็นบรรพบุรุษของมารปีศาจเดาว่าเมื่อฟื้นตื่นก็คงลามกไม่ต่างจากเจ้าพวกนี้ปีศาจต้นท้อไม่มีเวลาสนใจหลีซูซูอีกมันร้อนใจอยากดูดพลังของฐานไถจิ้นมากกว่าหลีซูซูเห็นดอกท้อที่เบ่งบานเฉิดฉันกว่าเดิมนางกลัวฐานไถจิ้นจะทนไม่ไหวผ่านไปครู่หนึ่งนางจึงตัดสินใจอย่างเฉียบขาดว่าจะใช้คาถาชักนำอัศนีโกวาวิพลันโพร่งออกมาครั้งนี้มันมิได้ถูกปลุกแต่ออกมาว่าเจ้านายน้อยอย่าเพิ่งใจร้อนในต้นท้อมีของดีอยู่หลีซูซูชงนของดีโกวาวิเปล่งแสงอ่อนโยนใช้ข้างในมีเศษชิ้นส่วนของวัตถุเทพคราวนี้หลีซูซูตกตะลึงยิ่งนักบังเกิดความเข้าใจหลายส่วนในอดีตเหล่าเทพกำราบมารปีศาจวัตถุเทพแตกหักกระจัดกระจายไป4 ทิศภายหลังโลกบำเพ็ญเซียนหาเจอเพียงคันช่อง2 อดีตซึ่งเป็นหนึ่งในนั้นในเมื่อวัตถุเทพกระจัดกระจายตกอยู่ในเวร้างก็มีความเป็นไปได้ปีศาจต้นท้อสบโอกาสนำวัตถุเทพหนีออกจากเวร้างมาถึงตำบลแห่งนี้และเริ่มทำชั่วอย่างเหิมเกริมนี่เป็นเหตุผลว่าเหตุใดในช่วงเวลาเพียงสั้นๆมันจึงเติบโตได้น่ากลัวถึงเพียงนี้แม้กระทั่งโลหิตของฐานไถจิ้นยังไม่ส่งผลอะไรต่อมันหลีซูซูพูดต่อฐานไถจิ้นอยู่ในต้นไม้คงไม่ใช่ว่าเขารับรู้ได้ถึงวัตถุเทพข้างในจึงจงใจเข้าไปหรอกนักโกวาวิตอบนางมีความเป็นไปได้สูงยิ่งหลีซูซูคิดถึงเหตุการณ์ในห้องฝันคราวก่อนเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังเขาไม่เลือกวิธีการจริงๆโกวาวิพูดขึ้นแต่เขาได้วัตถุเทพมาแล้วก็มิอาจใช้ได้อยู่ดีหลีซูซูพยักหน้ารับดังนั้นคนบ้าที่ไขว่คว้าหาทางอำนาจจำหน่ายเช่นนี้ควรจะชมว่าเขาไร้กาจหรือทอดถอนใจในชะตาอันน่าเศร้าของเขาดีเขาสอดแสวงหาด้วยความไม่รู้คิดว่าตนเองเป็นเศษสวะอยากทำให้ตนเองแข็งแกร่งขึ้นไม่มีใครบอกเขาว่าตัวเขาเป็นใครกันแน่ควรฝึกบำเพ็ญอย่างไรมุ่งหน้าไปยังทิศทางใดบางทีพอยามานทุกตนที่สร้างความปั่นป่วนให้3 พิภพแรกเริ่มล้มลุกคลุกคลานงุนงงและบ้าคลั่งเช่นนี้กระมังภายหลังจึงจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างความหวาดหวั่นให้ทุกคนระหว่างพูดคุยปีศาจต้นท้อก็สังเกตเห็นเงื่อนงำบางอย่างมันไม่สามารถย่อยสลายมนุษย์ตัวเล็กอ่อนแอในร่างได้มันลนลานอยากขับฐานไถจิ้นออกไปทว่าสายไปเสียแล้วดอกท้อที่เบ่งบานเจิดจรัสเริ่มเหี่ยวเฉาเรอราต้นท้อสั่นสะท้านกระทั่งจับตัวหลิซูซูก็ไม่สนใจอีกแล้วตอนนี้มันเจ็บปวดยิ่งนักโกวาวิพูดว่าฐานไถจิ้นได้วัตถุเทพมาแล้วเจ้านายน้อยข้าสัมผัสได้วัตถุเทพชิ้นนั้นมีชื่อว่าบุพาเหนือพิภพหลีซูซูนึกขึ้นได้ตำราโบราณบันทึกไว้ว่าบุพาเหนือพิภพสามารถกำหนดโชคชะตาประกอบด้วยกลีบดอกทั้งหมด3 กลีบตัวบุพามี3 สีสีเขียวคือการก่อกำเนิดเป็นความดีงามและความบริสุทธิ์สีแดงคือพลังเป็นมหามคาไร้เทียบเทียมสีม่วงควบคุมความตายเป็นความโศกเศร้าและความชั่วร้าย
บุพภาเหนือพิภพแม้แต่ชะตาของเทพยังบงการได้สามารถช่วยชีวิตเทพและสามารถสังหารเทพโกวาวิพูดอย่างไม่สบายใจกลีบดอกสีเขียวเคยถูกใช้ไปนานแล้วพวกเราต้องเข้าไปข้างในไม่ว่าบุพภาเหนือพิภพที่ไม่สมบูรณ์ทิ้งกลีบใดเอาไว้ฐานไถจิ้นก็ห้ามใช้เด็ดขาดสีแดงจะทำให้พลังของเขาฟื้นตื่นในทันทีสีม่วงจะทำให้เรื่องราวเปลี่ยนเป็นน่ากลัวอย่างยิ่งซับซ้อนยากจะคลี่คลายหากพยามารในวัยเยาว์ถูกกำหนดให้ต้องตายนั่นจะเป็นความอยู่รอดของสามพิภพหรือเป็นขุมนรกแห่งใหม่หลีซูซูฟังแล้วไม่ลังเลใจอีกฉวยโอกาสตอนต้นท้อเปิดโพรงหมายจะโยนฐานไถจิ้นออกมานางทะยานเข้าไปข้างในสิ่งที่เข้าสู่สายตาคือความมืดมิดหลีซูซูหยิบไข่มุกเม็ดเล็กที่ใช้ส่องแสงออกมาจากอกเสื้อเม็ดหนึ่งโพรงไม้ทั้งโพรงพลันสว่างหลีซูซูคลำทางเดินไปข้างหน้าในลำต้นมีเสียงน้ำหยดดังติ่งๆสุดปลายทางเด็กหนุ่มชุดแดงผมดำพิงลำต้นหลับตาอยู่ในฝ่ามือเขาถือกลีบดอกไม้สีม่วงกลีบหนึ่งเปล่งแสงอ่อนจางอยู่ภายในลำต้นท่ามกลางประกายแสงนี้ใบหน้าของฐานไถจิ้นเจือไอชั่วร้ายอำมหิตหลายส่วนโกวาวิพูดอย่างสิ้นหวังเป็นกลีบดอกที่บงการความตายอีกทั้งกลีบดอกไม้เริ่มยอมรับเจ้านายแล้วด้วยหลีซูซูเม้มปากแน่นตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้นางย่อตัวและตรงหน้าเขาวางไข่มุกส่องแสงอย่างกลัดกลุ้มว่าทั้งที่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปมากกว่าใครแต่เพื่อพลังแม้กระทั่งความตายก็ไม่เกรงกลัวหากนางไม่ขัดขวางฐานไถจิ้นหลอมรวมเข้ากับกลีบดอกเหนือพิภพสีม่วงเขาจะกลายเป็นคนบ้าที่ฆ่าคนอย่างขาดสติความชั่วร้ายในจิตใจถูกขยายออกไปไม่สิ้นสุดนางแกมือเขาออกหยิบบุปผาแห่งโชคชะตาที่เป็นตัวแทนของความตายและความชั่วร้ายกลีบนั้นขึ้นมาโกวาวิร้องเรียกเจ้านายน้อยหลีซูซูยิ้มปลอบโยนมันข้าเคยดูลักษณะใบหน้าทำนายดวงชะตาของตนเองมาแล้วในเมื่อเป็นหนทางที่ต้องตายบุปผาเหนือพิภพเพียงแต่ทำให้หนทางข้างหน้าชัดขึ้นก็เท่านั้นโกวาวิอยากหลั่งน้ำตาท่านอยากใช้บุปผาเหนือพิภพเสียเองแต่การเป็นมนุษย์ธรรมดาของท่านในชาตินี้โชคชะตาจะรันทดมากบางทีอาจตายอย่างศพไม่สมบูรณ์หลีซูซูตอบโกวาวิข้าสัญญาแล้วว่าครั้งนี้จะช่วยเขาการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีแม้จะเป็นการโกหกคนชั่วก็ตามทีหากเขาใช้บุปผาเหนือพิภพสีม่วงนี้จริงชะตาชีวิตย่อมไม่อาจแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้อีกอย่างน้อยนางยังพยายามควบคุมบุปผาเหนือพิภพได้ทำให้ตนเองไม่กระทำความชั่วกลีบดอกไม้สีม่วงหมุนวนอยู่บนฝ่ามือหลีซูซูคล้ายสัมผัสได้ถึงดวงจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งกว่ามันหมุนเร็วยิ่งขึ้นและจมเข้าสู่ร่างของหลีซูซูยังมีพลังส่วนน้อยส่วนหนึ่งเข้าไปในร่างของฐานไถจิ้นโกวาวิรู้ว่าหลีซูซูจะทำอะไรจึงค่อยๆเก็บงำประกายจมสู่ความเงียบงันหลีซูซูประคองใบหน้าฐานไถจิ้นก้มศีรษะลงริมฝีปากส่งกระจับประทับลงบนริมฝีปากเย็นเฉียบของเด็กหนุ่มก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานฮิตสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป Don't need no warning. This feeling's right. Vibrations chill through my bones. Sensations flow through your glow.